คำเตือนคำเตือนคำเตือนคลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่เหมาะกับเด็กต่ำกว่า 18 อย่าดราม่ากันให้มากนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บางแจ็คด้วยนะครับ